ดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับคิสบูมนะคะวันนี้นะคะไนก็จะมาแนะนำนะคะแมวนะคะพันธุ์เปอร์เซียนะคะที่มีอยู่ในคลิปก่อนนะคะที่แนะนำสกุชี่กับน้องเกื้อกูลนะคะค่ะแล้วทุกคนก็คงจำได้กันนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะคะได้มานะคะไม่ใช่ซื้อมานะคะสักครู่นี่นะคะก็ชื่อนะคะชื่อที่จริงชื่อกาฟิลนะคะแต่ว่าเราก็อยากเปลี่ยนนะคะชื่อกระตานะคะกระตานี่ดูกล้องเอาเฮ้ยนี่นะคะก็เป็นแมวที่น่ารักมากที่สุดเลยนะคะไม่ได้ซื้อนะคะเขาให้มาฟรีๆนะคะไปเล่นนะคะแล้วก็ขาก็คดข้างขวานะคะก็สงสารเขาก็เลยอยากได้นะคะต้องไปเขาไปเนาะไปเล่นแล้วนะคะนายก็จะมาแนะนำของที่นายแกะแล้วนะคะแต่ก็น่าจะทุกคนก็อยากจะเห็นนะคะเป็นเอลซ่ากับแอนนานะคะนี่นะคะเอลซ่ากับแอนนาที่เฮฮาปาร์ตี้ส่งมานะคะจากพรนะคะนายก็จะมาดูนะคะเริ่มจากเอลซ่าเลยนะคะนี่นะคะผมชูเป็นหอยนะคะชื่อเอลซ่านะคะก็ชุดก็สวยนะคะเป็นของปลอมนะคะแต่ก็ใจนะคะนี่นะคะก็เป็นรองเท้าถอดได้นะคะก็ตัวหนึ่งแล้วเราก็นั่งกันก่อนไปก่อนนะคะต่อมานะคะก็เป็นแอนนานะคะนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงออกมาอุ้ยโอ้ขาดคอขาดแป๊บนึงนี่นะคะเดี๋ยวดูคอก่อนโอเคเอานานะคะก็จะร้องเพลง Lady Go เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะเอลซ่าก็จะร้อง Lady Go นะคะเดี๋ยวก็เรามาฟังมันร้องอุ๊ยกระตังมันโดนแผลพี่เจ็บเราก็จะเปิดแค่ตัวเดียวก่อนนะคะอุ๊ยมา1 2 3นะคะLet it go นะคะแล้วก็ลากันไปนะคะกับคิดบูมนะคะบ๊ายบายขอให้ทุกคนกดติดตามนะคะบ๊ายบาย